5 ทริคเด็ดการเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีสำหรับบางคนการเปลี่ยนตัวเองเป็นเศรษฐีเขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายเขาอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาอาจจะมีวินัยที่แรงกล้าแต่สำหรับคนบางคนชั่วชีวิตก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้มาดูนะคะ5 ทริคเด็ดในการเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งกว่าเดิม 1. เปลี่ยนทัศนคติในสภาพแวดล้อมเดียวกันทั้งที่มีทรัพยากรเท่ากันแต่วิธีเดินหมากและการตัดสินใจของคนที่มีเงินกับไม่มีเงินนั้นบอกได้เลยต่างกันลิบลับเขาจะมีจุดโฟกัสของภาพมันต่างกันคนหนึ่งมองภาพเล็กคนหนึ่งมองภาพใหญ่คนหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายเพื่อเอาตัวรอดในขณะที่อีกคนกำลังมองหาวิธีขยายขอบเขตอารยธรรมของตัวเองข่าวดีคือทัศนคติเป็นสิ่งที่ปลูกฝังกันได้ไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองรวยถึงจะมีความคิดดีได้กลับกันเลยคุณต้องมีความคิดที่ดีและมีวิสัยทัศน์ก่อนต่างหากถึงจะมีสิทธิ์เข้าหาความมั่งคั่งและร่ำรวย 2. เรียนรู้จากคนรวยตัวจริง 1. วิธีง่ายที่สุดในการยกเครื่องความคิดของตัวเองก็คือให้คนที่ทำได้แล้วสอนคุณดูดซับประสบการณ์และความรู้ของเขาเอาไปลองใช้เองและประยุกต์ให้ตกเป็นผลึกของเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลบล็อกเว็บไซต์วิดีโอหรือจะเป็นหนังสือก็มีให้เลือกเยอะแยะขอแค่ว่าคุณขยันและอดทนเพื่อที่จะได้เรียนรู้ให้สม่ำเสมอแค่นั้นก็มาไกลเกินกว่าครึ่งแล้ว 3. เล่นไปตามเกมโลกน่ะมันมีกฎกติกาหากคุณต้องการเป็นคนหนึ่งที่มั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องศึกษากฎของมันคุณฝืนเอาชนะธรรมชาติไม่ได้ชีวิตจริงไม่ใช่เกมที่คุณจะมากดสูตรโกงได้ง่ายๆถ้าคุณไม่ทุ่มเทให้กับการลงมือทำไม่ลงทุนให้กับการเรียนรู้ไม่ช้าก็ถึงตาคุณที่จะต้องถูกถีบออกจากเกมแล้วก็จะมีหน้าใหม่ๆวนเข้ามาเหมือนเดิมและก็ถูกถีบออกไปเหมือนเดิมคุณรู้ไหมว่าทำไมก็เพราะก่อนกดสตาร์ทเขายังไม่เคยอ่านคู่มือของเกมนี้เลยยังไงล่ะ 4. ขยายขอบเขตของความไม่สบายใจความอึดอัดความไม่สบายใจเป็นความรู้สึกที่นำมาซึ่งความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งนั่นก็หมายถึงสายตาคู่ใหม่ที่เฉียบคมยิ่งกว่าเดิมโอกาสที่มากกว่าเดิมเกมแต่ละด่านมันก็มีแบบทดสอบเป็นของตัวเองคุณไม่สามารถเอาชนะด่านใหม่ๆได้ด้วยวิธีการเดิมๆหรอกนั่นคือเหตุผลที่เราต้องท้าทายความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลา 5. เริ่มต้นที่การออมก่อนเลยในช่วงแรกของการสร้างฐานะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการออมนอกจากความอุ่นใจที่ได้แล้วมันยังฝึกให้คุณมีวินัยและความอดทนอดกลั้นต่อกิเลสทั้งหลายเมื่อคุณมีเงินอยู่ในมือมากพอบวกกับประสบการณ์ความรู้ใหม่ทั้งหลายที่สั่งสมมามันจะช่วยให้คุณตัดสินใจเดินเกมได้ดีขึ้นคมขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็อย่างที่บอกนั่นแหละเกมของคุณที่ไม่มีเงินกับคนมีเงินมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหว